วตารของมหาเทพยังไม่อาจจะหยุดพีสมะผู้ไม่มีวันตายได้สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับเมื่อราชวงศ์กุรุไร้ผู้สืบทอดเจ้าชายจากพิธีกรรมลึกลับโบราณจึงถือกำเนิดขึ้นหากราชาโดนสาปพีสมะจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไงเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันต่อได้เลยครับกับมหาภารตะตอนที่4ราชวงศ์ต้องคำสาปครับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดีแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเอาไว้หน่อยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผมภายหลังจากที่จิตรางคทะตายวิจิตรวีระยะก็ขึ้นปกครองเมืองหัสตินาปุระเรื่อยมาโดยมีพีสมะผู้เป็นพี่ชายคอยช่วยเหลือดูแลอยู่เสมอจนเมื่อถึงวัยอันสมควรที่น้องชายจะแต่งงานแล้วพีสมะจึงเริ่มมองหาคู่ครองที่เหมาะสมให้แก่น้องชายซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นนะครับแคว้นกาสีได้มีการจัดพิธีสยุมพรให้แก่พระธิดาทั้ง3อันได้แก่นางอัมพานางอัมพิกาและนางอัมพาลิกา3เจ้าหญิงผู้เลอโฉมที่มีชื่อเสียงเรื่องลือไปทั่วทั้งชมพูทวีปกษัตริย์และเจ้าชายจากหลายเมืองต่างเดินทางมาร่วมพิธีเพื่อหวังจะได้ครองคู่อยู่กับ1ใน3นางนี้แต่เมื่อพีสมะรู้ว่าวิจิตรวีระยะถูกมองข้ามไปไม่ได้ถูกเชิญให้ไปร่วมพิธีด้วยพีสมะจึงเดินทางไปยังพิธีสยุมพรนั้นด้วยตนเองในฐานะของผู้แทนแห่งนครหัสตินาปุระเมื่อไปถึงท่ามกลางกษัตริย์ผู้เข้าร่วมพิธีพีสมะก็ประกาศอย่างองอาจขึ้นมาว่าเขาจะพาเจ้าหญิงทั้ง3กลับไปเพื่อไปอภิเษกกับวิจิตรวีระยะกษัตริย์แห่งราชวงศ์กุรุเมื่อกล่าวจบพีสมะก็พานางอัมพานางอัมพิกาและนางอัมพาลิกาขึ้นราชรถแล้วควบม้าออกจากพิธีทันทีเหล่ากษัตริย์ทั้งหลายที่มาร่วมพิธีสยุมพรเนี่ยต่างก็โกรธเกรี้ยวเพราะถือว่าพีสมะมาหยามเกียรติพวกตนพวกเขาจึงพากันยกทัพไล่ติดตามไปและเข้าไปรุมโจมตีพีสมะกลางทางแต่ทว่าพีสมะนั้นคือยอดนักรบผู้ที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างหนักหน่วงเขายืนหยัดต่อสู้เพียงลำพังใช้ธนูและศาสตราวุธเอาชนะกษัตริย์เหล่านั้นทั้งหมดได้อย่างง่ายดายซึ่งหนึ่งในผู้ที่ไล่ตามมานั้นนะครับก็คือท้าวสารวะกษัตริย์ผู้เป็นคนรักของนางอัมพาที่ได้ติดตามเข้ามาต่อสู้กับพีสมะอย่างสุดกำลังด้วยแต่สุดท้ายท้าวสารวะก็พ่ายแพ้พีสมะเนี่ยก็ไว้ชีวิตเขานะครับแล้วก็พาทั้ง3เจ้าหญิงเดินทางกลับสู่เมืองหัสตินาปุระไปได้สำเร็จแต่พอมาถึงเมืองนางอัมพาก็ได้สารภาพกับพีสมะว่าเธอได้ตกลงปลงใจที่จะแต่งงานกับท้าวสารวะไปแล้วพีสมะที่เห็นว่าการไปชิงคนรักของผู้อื่นมานั้นมันไม่เหมาะสมเขาจึงยอมปล่อยตัวนางอัมพาให้กลับไปหาคนรักแล้วก็พานางอัมพิกากับนางอัมพาลิกาเข้าไปแต่งงานกับวิจิตรวีระยะอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ทว่าหลังจากที่งานแต่งจบลงและนางอัมพาก็ได้กลับไปหาราชาสารวะแล้วนางอัมพาเนี่ยกลับโดนปฏิเสธเนื่องจากท้าวสารวะเนี่ยเห็นว่านางอัมพานั้นถูกยกให้แก่พีสมะและได้ติดตามไปจนถึงบ้านเมืองของเขาแล้วนางก็ควรที่จะอยู่กับพีสมะซะฝ่ายนางอัมพาผู้ถูกคนรักปฏิเสธก็ต้องกลับไปหาพีสมะและก็ขอให้เขารับผิดชอบการกระทำของเขาโดยการแต่งงานกับนางตามธรรมเนียมแต่ด้วยคำสัตย์สาบานที่พีสมะเคยให้ไว้ว่าจะไม่แต่งงานมีครอบครัวตลอดชีวิตพีสมะจึงต้องปฏิเสธนางอัมพาอีกรอบทำให้นางอัมพาไม่มีที่ไปและไม่มีใครที่จะรับนางเป็นภรรยาอีกหากนางจะกลับไปเมืองของตนเองก็ไปไม่ได้แล้วด้วยเหตุนี้ล่ะครับนางอัมพาจึงเกิดความเครียดแค้นต่อพีสมะที่มาทำลายชีวิตของนางจนป่นปี้และทำให้นางต้องพบจุดจบแบบนี้นับตั้งแต่วันนั้นนางอัมพาจึงออกเสาะแสวงหาผู้คนที่มีวิชาต่างๆมากมายเพื่อที่จะให้เขามาสังหารพีสมะให้แต่ก็ไม่มีใครกล้าพอที่จะทำได้เลยนะครับนางอัมพาจึงเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากปรสุรามผู้เป็นอาจารย์ของพีสมะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ปรสุรามฟังจนปรสุรามเนี่ยเห็นใจนาง
ปรสุรามจึงสั่งให้พีสมะแสดงความรับผิดชอบแต่งงานกับนางอัมพาซะแต่พีสมะก็ต้องตอบปฏิเสธอาจารย์ไปเพราะติดคำสาบานว่าจะต้องถือพรหมจรรย์ไปตลอดชีวิตทำให้ปรสุรามโกรธมากบังเกิดเป็นการต่อสู้ระหว่างศิษย์และอาจารย์ขึ้นอย่างดุเดือดสองเนี่ยปลดปล่อยพลังใส่กันจนฟ้าสั่นสะเทือนศึกนี้ยืดเยื้อยาวนานหลายวันแต่ไม่มีใครเอาชนะใครได้สุดท้ายนะครับเหล่าเทพและฤาษีจึงต้องช่วยกันมาห้ามทั้งสองเอาไว้และยุติศึกนี้ลงนางอัมพาเนี่ยสิ้นหวังมากเพราะขนาดปรสุรามฤาษีนักรบผู้ยิ่งใหญ่ยังช่วยนางไม่ได้เลยนางอัมพาจึงตัดสินใจหันไปบำเพ็ญตบะอย่างเคร่งครัดเพื่อขอพรต่อพระศิวะเป็นเวลายาวนานหลายปีจนพระศิวะเนี่ยลงมาให้พรแก่นางว่านางจะได้ไปเกิดใหม่และกลายเป็นสาเหตุการตายของพีสมะเมื่อได้รับพรแล้วนางอัมพาก็กระโดดเข้ากองไฟจนสิ้นใจตายไปในที่สุดฝ่ายพีสมะเนี่ยก็ใช้ชีวิตต่อไปนะครับโดยไม่ได้รับรู้เลยว่าเหตุแห่งความแค้นมันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วซึ่งไม่นานหลังจากการแต่งงานของราชาวิจิตรวีระยะเนี่ยก็ดันอายุสั้นนะทุกคนตายจากไปด้วยโรคกระไสอย่างกระทันหันโดยที่ยังไม่ได้มีลูกสืบต่อราชสมบัติเลยนางสัตยวดีและพีสมะจึงปรึกษากันว่าจะให้สองมเหสีของวิจิตรวีระยะทำพิธีนิโยกธรรมเนียมโบราณเก่าแก่ที่อนุญาตให้หญิงม่ายของกษัตริย์มีทายาทกับชายผู้ที่เหมาะสมในสายตระกูลเพื่อให้ราชวงศ์ไม่ขาดผู้สืบทอดโดยเด็กที่เกิดมานั้นจะถือเป็นทายาทของกษัตริย์ผู้ล่วงลับไม่ใช่ของชายผู้ทำพิธีนางสัตยวดีจึงได้เชิญฤาษีวายาตลูกชายคนแรกของเธอที่กำเนิดออกมาก่อนที่เธอจะได้พบกับท้าวสารตนุให้เดินทางมาทำพิธีนิโยกให้ซึ่งฤาษีวายาตนั้นนะครับมีความเหมาะสมตามธรรมเนียมและประเพณีพิธีนิโยกจึงต้องเริ่มต้นขึ้นและอาจจะต้องใช้เวลาหลายคืนโดยคืนแรกนั้นนางอัมพิกาได้เข้าพิธีนิโยกกับฤาษีวายาตก่อนแต่ทว่าในพิธีนั้นนางอัมพิกากลับต้องหลับตาปีตลอดพิธีเพราะว่านางรังเกียจในรูปลักษณ์ผิวพรรณและก็กลิ่นกายของฤาษีวายาตจนเมื่อพิธีจบลงนางอัมพิกาก็ตั้งท้องและเมื่อครบกำหนดคลอดนางก็ให้กำเนิดลูกชายที่มีชื่อว่าธริตราชในคืนที่ธริตราชถือกำเนิดนั่นเองล่ะครับท้องฟ้าก็มืดสนิทไร้แสงดาวราวกับโลกกำลังสะท้อนดวงตาที่มืดบอดของเด็กผู้นี้ซึ่งธริตราชนั้นนะครับเกิดมาเป็นเด็กที่ตาบอดสนิททั้งสองข้างส่วนในค่ำคืนที่2ของการทำพิธีนิโยกนางอัมพาริกาก็เป็นผู้ได้เข้าร่วมพิธีกับฤาษีวายาตและแม้ว่าเธอจะไม่กล้าหลับตาแต่เธอก็ตื่นตกใจและกลัวจนตัวสั่นตัวซีดจนจบพิธีเมื่อนางอัมพาริกาตั้งท้องจนครบกำหนดคลอดนางอัมพาริกาก็ให้กำเนิดลูกชายที่ชื่อว่าปานดุในค่ำคืนที่ปานดุถือกำเนิดนั่นเองล่ะครับแสงจันทร์ซีดขาวก็สาดส่องลงมายังพระราชวังจนสว่างจ้าคืนนั้นเองปานดุจึงถือกำเนิดมาพร้อมกับสีผิวที่ขาวซีดเหมือนกับคนตกใจกลัวสุดขีดเมื่อหลานทั้งสองได้ถือกำเนิดมาครบแล้วนางสัตยวดีจึงอยากจะได้หลานอีกคนก็เลยให้นางอัมพาริกาเข้าพิธีอีกครั้งแต่นางอัมพาริกานี่กลัวนะครับไม่กล้าทำพิธีนี้อีกนางจึงส่งสาวใช้ของนางไปแทนซึ่งนางรับใช้ผู้นี้ไม่ได้หลับตาหรือมีอาการกลัวในขณะที่ร่วมพิธีกับฤาษีวายาตเลยแม้แต่น้อยจนกระทั่งนางรับใช้ตั้งท้องและคลอดลูกชายออกมาวันนั้นล่ะครับสายลมในวังหลวงก็สงบอย่างประหลาดก่อนที่นางจะให้กำเนิดทารกที่เกิดมาแข็งแรงสมบูรณ์ทุกอย่างและได้ชื่อว่าวิทูลหลังจากที่เด็กชายทั้ง3ถือกำเนิดมาสักพักแล้วนะครับพีสมะซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงของทั้ง3คนก็เลี้ยงดูหลานๆอย่างดีและเท่าเทียมแม้ว่าวิทูลจะเป็นลูกของสาวรับใช้และไม่มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์เลยก็ตามเด็กชายทั้ง3จึงเติบโตขึ้นเรื่อย
จนธริตราชมีอายุครบ 20 ปี ซึ่งแม้ว่าเขาจะเป็นคนตาบอดก็ตามนะครับแต่ธริตราชนั้นก็แข็งแรงและเป็นผู้ที่มีพละกำลังมหาศาลสุดๆส่วนปานดูก็เป็นน้องชายที่เก่งกาจด้านการยิงธนูอย่างมากส่วนวิทูลลูกของสาวใช้ก็เป็นคนที่เฉลียวฉลาดและมีคุณธรรมสูงสุดเท่าที่พีสมะเคยรู้จักซึ่งทั้ง3นั้นก็มีความสามารถและแข็งแกร่งไม่แพ้กันแต่เมืองหัสตินาปุระที่ขาดผู้ปกครองมาอย่างยาวนานก็จำเป็นจะต้องมีราชาเพียง1 คนขึ้นมารับตำแหน่งพีสมะจึงแต่งตั้งปานดูผู้ที่น่าจะเหมาะสมที่สุดให้ขึ้นเป็นราชาและสิ่งที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งในเวลานั้นก็คือการหามเหสีที่เหมาะสมให้แก่ปานดูเพื่อให้ราชวงศ์กุรุสืบทายาทต่อไปได้และไม่นานครับพีสมะก็ได้ข่าวว่าท้าวกุนติโพธกษัตริย์ผู้ปกครองแคว้นกุนติได้จัดพิธีสยุมพรให้แก่ธิดาบุญธรรมของตนนางผู้นี้มีนามว่ากุนตีซึ่งเดิมทีนั้นนะครับนางกุนตีนั้นมีชื่อว่าปุริฐาเป็นธิดาของท้าวสุรเสนกษัตริย์แห่งกรุงมัทุราและเป็นพี่สาวแท้ๆของท้าววสุเทพพ่อของพระกฤษณะนั่นเองแต่ทว่านางกุนตีนั้นนะครับถูกยกให้แก่ท้าวกุนติโพธให้เขามาเลี้ยงดูเป็นลูกบุญธรรมนางจึงเป็นที่รู้จักกันในนามกุนตีเมื่อถึงวันพิธีสยุมพรกษัตริย์และเจ้าชายจากเมืองต่างๆก็เดินทางมาร่วมพิธีกันมากมายปานดูเองก็เดินทางไปร่วมพิธีนี้ด้วยเมื่อนางกุนตีถือพวงมาลัยเดินผ่านเหล่ากษัตริย์ทั้งหลายสายตาของนางก็มาหยุดลงที่ปานดูตัดสินใจเลือกเขาเป็นสามีแล้วคล้องพวงมาลัยของนางลงบนคอของปานดูท่ามกลางสายตาของเหล่ากษัตริย์ที่มาร่วมพิธีนับแต่นั้นล่ะครับกุนตีก็กลายเป็นมเหสีของปานดูนั่นเองแต่สำหรับพีสมะเนี่ยนะครับทุกคนการมีมเหสีเพียงองค์เดียวอาจจะยังไม่เพียงพอต่อความมั่นคงของราชวงศ์กุรุเพราะว่าในยุคนั้นการแต่งงานของกษัตริย์ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องความรักแต่มันยังเป็นเรื่องของพันธมิตรการเมืองและการสืบสายโลหิตด้วยพีสมะจึงมองหาคู่ครองอีกคนให้แก่ปานดูโดยเขาเนี่ยนะครับเจาะจงไปที่แคว้นมัทระแคว้นสำคัญทางตะวันตกเฉียงเหนือที่แคว้นนั้นเองมีเจ้าหญิงผู้เลื่องชื่อในความงามนามว่ามาทีน้องสาวของท้าวสัญญะกษัตริย์แห่งมัทระพีสมะจึงเดินทางไปยังแคว้นมัทระเพื่อเจรจาสู่ขอนางมาทีให้มาเป็นชายาอีกองค์หนึ่งของปานดูท้าวสัญญะเนี่ยก็ให้การต้อนรับพีสมะอย่างสมเกียรติแต่เมื่อพีสมะเอ่ยปากสู่ขอนางมาทีท้าวสัญญะก็กล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าแคว้นมัทระนั้นมีธรรมเนียมเก่าแก่อยู่ว่าถ้าหากผู้ใดต้องการจะสู่ขอเจ้าหญิงแห่งมัทระผู้นั้นจะต้องมอบทรัพย์สินจำนวนมากให้แก่ฝ่ายเจ้าสาวซะก่อนซึ่งพีสมะเนี่ยก็ไม่ขัดข้องอะไรครับจึงขอมอบทองคำช้างม้ารถศึกเครื่องประดับและทรัพย์สินล้ำค่าจำนวนมากให้แก่ท้าวสัญญะตามธรรมเนียมไปแล้วจึงพานางมาทีกลับไปยังนครหัสตินาปุระจัดพิธีอภิเษกให้นางเป็นชายาองค์ที่2ของปานดุต่อไปซึ่งทั้ง3นั้นก็อยู่ร่วมกันด้วยดีเสมอมานะครับฝ่ายธริตราชพีสมะก็ได้ส่งสารไปยังแคว้นคันธาระเพื่อสู่ขอนางคานธารีให้มาเป็นคู่ครองของหลานชายแต่ทว่าในสารนั้นไม่ได้บอกนะครับว่าธริตราชนั้นเป็นคนตาบอดตั้งแต่กำเนิดเมื่อนางคานธารีเดินทางมายังนครหัสตินาปุระพร้อมกับพี่ชายที่มีชื่อว่าท้าวสกุนิแล้วได้พบกับความจริงเรื่องนี้นางคานธารีเนี่ยก็ไม่คิดรังเกียจเลยแต่กลับเห็นอกเห็นใจอยากจะอยู่เคียงข้างสามีไปตลอดชีวิตนางจึงได้ไปเอาผ้ามาปิดตาของตัวเองเอาไว้และกล่าวปฏิญาณขึ้นมาว่านางจะไม่เอาผ้าปิดตาออกเลยจนถึงวันตายทว่าท้าวสกุนิผู้เป็นพี่ชายเมื่อได้มองผ้าปิดตาของน้องสาวเขากลับรู้สึกเจ็บปวดมากสำหรับคนอื่นนี่อาจจะเป็นความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของภรรยาแต่สำหรับพี่ชายอย่างเขานี่มันคือสัญลักษณ์ที่บอกว่าน้องสาวของตนเองถูกราชวงศ์กุรุหลอกลวงและกลืนกินชีวิตน้องสาวเขาไปแล้วตั้งแต่วันนั้นล่ะครับท้าวสกุนิจึงเก็บความแค้นเอาไว้เงียบๆ
พื่อรอวันที่จะทำให้ราชวงศ์กุรุได้ชดใช้เขาก็เลยขออยู่ดูแลน้องสาวที่เมืองหัสตินาปุระต่อไปเพื่อหาหนทางแก้แค้นหลังจากที่ธริตราชและปานดุเป็นฝั่งเป็นฝาเรียบร้อยแล้วทุกคนก็อยู่ร่วมกันอย่างปกติสุขเรื่อยมาจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งครับขณะที่ปานดุออกไปล่าสัตว์เขาก็ดันไปเจอกับกวางตัวผู้ตัวเมียคู่หนึ่งกำลังจู๋จีกันอยู่ปานดุเนี่ยเห็นโอกาสที่กวางกำลังเผลอจัดการยิงลูกศรออกไปสังหารกวางตัวเมียจนตายคาที่แต่ทันใดนั้นล่ะครับกวางทั้งสองตัวมันกลับค่อยๆกลายร่างเป็นฤาษีสองผัวเมียฤาษีผู้เป็นสามีเนี่ยโกรธแค้นปานดุอย่างมากเลยนะครับเขาจึงจัดการสาปให้ปานดุไม่สามารถจะหลับนอนกับใครได้อีกต่อไปหากเขาร่วมหลับนอนกับใครอีกก็ตามก็ขอให้ปานดุจงตายคาอกของผู้หญิงคนนั้นซะเมื่อฤาษีสาปแช่งจบเขาก็กลั้นใจตายตามภรรยาไปทันทีปานดุนี่ก็ได้แต่ตกตะลึงหน้าเสียเดินทางกลับเมืองไปเล่าเรื่องคำสาปให้กับสองมเหสีของตนได้ฟังแล้วก็ไม่กล้าร่วมหลับนอนกับใครอีกเลยทำให้สุดท้ายปานดุก็จำเป็นจะต้องสละราชสมบัติทั้งหมดให้แก่ธริตราชเป็นผู้ปกครองนครหัสตินาปุระและสืบราชวงศ์ต่อไปก่อนจะตัดสินใจปลีกวิเวกไปอาศัยบำเพ็ญตนอยู่ในป่ากับนางกุนตีและนางมาทีนับตั้งแต่นั้นมาครับนี่ยังไม่ใช่จุดจบของราชวงศ์กุรุในตอนต่อไปของมหาภารตะหลานๆของพีสมะกำลังจะถือกำเนิดขึ้นด้วยวิธีการที่สุดแปลกและอัศจรรย์เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันในวันเสาร์นี้นะครับเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนช่องดูดีนะครับก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงหรือเพียงแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปก็เป็นการสนับสนุนพวกเราอีกทางหนึ่งแล้วล่ะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่วันเสาร์นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย